รีแคปนะครับผมก่อนรีแคปนะมีรางวัลมาแจกกันนะครับวันนี้นะครับมาร่วมเล่นสนุกกันนะก็มีหนังสือเรื่องหลังม่านนะครับมาแจก2เล่มนะครับผมก็คือแจ่มใสนะครับผมเอามาให้เป็นของขวัญสำหรับผู้ชมนะครับรีแอคชั่นช่องเรานะครับผมก็ฝากมาให้แจกกันก็คือ2เล่มด้วยกันโดยกติกาคือนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาร่วมสนุกกันก็คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวคอมเมนต์แล้วกันนะครับคอมเมนต์ข้างใต้นะครับของตรงในคลิปนี้เลยนะครับในคลิปรีแคปนะครับผมแล้วก็เล่าเอาเป็นว่าเล่าความประทับใจหรือมุมมองตัวละครที่ตัวเองรู้สึกครับใน EP นี้นะครับผมภายใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับผมเอาสัก 2-3 บรรทัดก็พอนะครับไม่ต้องเขียนมายาวนะครับผมแต่ถ้าใครชอบเขียนยาวได้ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ช่วยเขียนแล้วกันนะครับว่าขอร่วมสนุกแล้วกันนะครับแล้วก็เราจะรู้ว่าคอมเมนต์นี้เป็นการขอร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ถ้าเดี๋ยวคอมเมนต์ไหนได้รางวัลชอบคอมเมนต์ไหนสุดเขียนแล้วแบบซึ้งสุดประทับใจสุดเดี๋ยวเราขอไปเฉลยใน EP หน้านะครับ2คอมเมนต์นะครับที่เราชอบที่สุดนะครับผมก็มาเล่นสนุกกันได้นะครับส่วนใครที่มีนิยายแล้วก็แบ่งให้คนอื่นบ้างนะครับไม่ต้องเล่นนะครับผมฝากคนที่ยังไม่มีนิยายมาเล่นกันได้นะครับโอเคครับมา recap EP นี้จุก EP นี้ครบทุกประเด็นครบทุกเรื่องครบทุกมุมมองเลยคือชมก่อนละกันว่า EP นี้ครบทุกมิติจริงๆรู้สึกว่าเขาเล่าได้เก็บครบแต่เขาก็ใช้เวลาไปเยอะเหมือนกันนะเขาก็ทุ่มเวลาให้เพราะว่า1ชั่วโมง10นาทีมันดูนานกว่าปกติ1ชั่วโมง10นาทีปกติ EP ในวัน50 EP นี้ล่ามไปอีก20นาทีก็ถือว่าก็คือใส่เวลามาจัดเต็มเหมือนกันให้ครบทุกตัวละครครบทุกคู่ครบทุกเรื่องราวเลยก็ถือว่าครบถ้วนนะครับผมก็ชื่นชมเพราะรู้สึกว่าเราดู EP แล้วอิ่มครบรสโอเคEP นี้ค่อนข้างจะยากเพราะมีหลายกลุ่มก้อนเดี๋ยวขอพูดไปเป็นตัวละครละกันเรื่องยากสุดไว้ท้ายสุดนะครับผมงั้นก็ขอเอาตัวง่ายๆก่อนนะครับตัวง่ายวัยกับกรก่อนละกันนะฮะเขาก็กลับมาคืนดีกันแล้วเนาะก็เป็นเพื่อนแหละกลับเป็นเพื่อนแหละคิดว่าเขาคงแย่ๆมาแต่ผมคิดว่าคงไม่ใช่วัยคู่กรหรอกมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันคือเมื่อเพื่อนของเรามาเป็นแฟนกันเพราะฉะนั้นก็คงจะทำให้มันสมูทขึ้นง่ายขึ้นกับชีวิตเพื่อนก็เลยโอเคกูยอมเข้าใจเป็นเพื่อนกันก็ได้แล้วรู้สึกว่าตัวละครของวัยก็คือเหมือนที่ EP ที่ดาวพูดไปว่าเหมือนกับมีบางคนมาบอกว่าทำไมวัยถึงไม่เป็นเพื่อนที่ขอโทษแทนรู้สึกว่าโอเคเข้าใจวัยมันผิดนะที่มันไม่ขอโทษเนาะแต่แทนรู้สึกว่าบางทีเราคิดแบบมุมมองของตัวเราแทนรู้สึกว่าบางทีเราทำผิดกับคนบางคนทำผิดกับเพื่อนสนิทเราบางทีเราไม่ใช้วิธีการขอโทษนะเคยเป็นมาที่รู้สึกว่าเราจะใช้วิธีการอื่นที่เหมือนกับแบบเรียบเคียงเพื่อจะไปขอคืนดีกับเขาแทนรู้สึกว่าวิธีที่วัยใช้ก็คืออาจจะเหมือนกับนี่แหละร่วมมือกับปราณแล้วก็หลอกให้พัดมาที่ใต้ตึกแล้วก็มาเอาคืนนู่นนี่นั่นกันอะไรอย่างเงี้ยก็คงเป็นแบบแล้วก็เหมือนกับว่าโอเคถือว่าฉันช่วยในสิ่งที่ฉันทำได้เพราะคนเราแสดงความหวังดีหรือรักเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีวิธีเดียวหรือแม้การขอโทษเหมือนกันพี่บอกว่ามันก็มีหลายทางในการทำคือรู้สึกว่าขอโทษก็เป็นสิ่งที่ควรจะพูดแต่หากขอโทษด้วยไม่ความจริงใจบางทีความจริงใจแบบอื่นมันก็แทนคำขอโทษได้เหมือนกันยิ่งเป็นเพื่อนกันมันจะรับรู้ได้ว่าสิ่งนี้คือการขอโทษแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวเขาต้องการดีไซน์ตัวละครวัยให้เป็นแบบนั้นพี่แบบนี้นะแต่พอพูดถึงวัยเนี่ยมันจะมีฉากนึงตอนที่วัยถือเครปอันนี้ต้องบอกว่าติคนคอนทินิวนิดนึงเพราะว่าเครปไม่คอนเพราะว่าเครปคนละรสกันนะครับผมเขาก็ก่อนรถที่ถือมาเนี่ยไม่มีฝอยทองส่วนตอนมานั่งเนี่ยก็มีฝอยทองงับใช่แล้วก็อีกอย่างนึงที่ไม่คอนคือผมของพ่อพัดที่โรพุทตอนที่ไปหาที่ห้างเนี่ยผมแบบเรียบแปร่มีจอนแล้วพอกลับถึงบ้านเนี่ยกลับเป็นผมทรงเดิมก็ถือว่าผมไม่คอนคิดว่าถ่ายคนละช่วงเวลากันมันคนละโลเคชั่นไงใช่คือคิดว่าถ่ายคนละช่วงเวลาพอถ่ายช่วงเวลาเนี่ยก็คือทีมคอนเนี่ยจะแบบไม่แน่ใจว่าหลุดไปหรือว่ามันจะเป็นว่าพี่ลีโอคุณเขาไม่สามารถจะตัดผมได้แล้วอะไรอย่างงี้แต่เครปฉันเข้าใจนะเพราะว่ามันต้องมีการกัดแล้วมันก็เสียไปแล้วไม่ใช่อันนี้อันเดียวที่ถ่ายมันก็คือทำมันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไส้หน้าเดิมอาจจะหมดอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนิดนึงเรื่องทีมคอนนะครับโอเคอันนี้เรื่องวายนะครับผมก็จบไปอย่างอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของอิงกับพาสุดท้ายก็คู่กันเนาะแล้วก็ชมไปแล้วพี่แล้วว่าเขาสามารถดีไซน์ตัวละครผู้หญิงให้รู้สึกว่าอินได้ที่จริงๆเราก็แบบเราไม่คิดว่าเราจะอินตัวละครยูริหรือตัวละครหญิงได้ขนาดนี้หรือจริงๆถ้าเขาจะเล่าแค่ผิวๆว่า2คนนี้สนิทกันแล้วไม่ต้องให้ลงเอยก็ได้ถูกป่ะแต่เขาก็โกบิยอนนะคือไปที่สุดเลยที่จะใส่แล้วก็มาพูดถึงความรู้สึกแล้วว่า2คนนี้มีความรู้สึกดีๆต่อกันใช่ให้ผมชอบตรงที่ว่าเนี่ยมันมีคนถามคำถามเรามาเยอะมากตอนที่เราเวลาไลฟ์ถามคำถามเขาถามว่าพี่แฮมคิดว่าจะมียูริเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ไหม
แฮมบอกว่ามัน maybe มันเป็นได้อยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าคนดูจะดูหรือเปล่าแฮมรู้สึกว่าโอเคคอมเมดี้พาเป็นตัวอย่างเคสที่ดีมากๆเลยที่พี่ออฟก็กล้าที่จะใส่อะไรแบบนี้เข้ามาแล้วก็ให้มันเห็นว่ามันเป็นไปได้นี่ไงมันเป็นไปได้แล้วฉันทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่ว่าฉากตอนนี้เขาอยู่ในห้องล้างฟิล์มอ่ะจะบอกว่ามันมืดนะแล้วจริงๆอ่ะคือเราไม่ได้เห็นอะไรชัดเท่ากับปกติแสงปกติเนาะแต่เลิฟอะเล่นได้ดีมากส่งอารมณ์ดีมากเขาใช้ความรู้สึกของตัวเองเล่นออกมาแล้วมันก็เหมือนกับน้ำตาจะไหลอ่ะผมชอบตรงนั้นน้ำเสียงเปลี่ยนจังหวะลมหายใจเหมือนจะร้องไห้สะอื้นแบบเหมือนแบบมันเสียใจจริงๆอ่ะว่าฉันคิดมาเสมอว่าเธอมีใจให้ฉันท้ายมันก็เป็นแค่หน้าที่รหัสใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายโอเคเขาก็เฉลยว่าฉันก็ไปฟาดฟันกับทั้งคณะมาเพื่อให้ได้เธอมานะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ดูเวอร์นะมันก็มาแบบจริงใจว่ารู้หรือเปล่าว่าพี่อ่ะไปไฟกับคนทั้งคณะมาเลยนะคือมันเบาๆแต่มันก็ตรงๆมันก็จริงใจชอบแล้วก็มีการหอมแก้มกันด้วยนะครับผมก็น่ารักดีแล้วก็กลายเป็นที่เราเดากันแบบผิดเพราะว่าเจอว่าพี่อิงเนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายรูปพัดกับปลาเก็บไว้จริงแต่จริงแล้วก็คือพออ้างในการถ่ายรูปในการถ่ายรูปค่ะตีสนิทกับพัดมีหน้าล่ะที่ถ่ายไปไม่เคยเห็นรูปเลยก็เป็นเหตุผลนี้นี่เองโอเคครับนั่นอิงกับพานะครับผมแล้วก็ไวกับกรไปแล้วแล้วก็ตัวละครตัวนึงคือตัวเฮียเนี่ยก็คือเฮียที่แบบถูกซื้อตัวไปนู่นนี่นู่นนะครับจริงๆเฮียก็เป็นตัวละครที่เหมือนกับรู้ทุกอย่างมาตั้งแต่ต้นเนาะเป็นนาตาชาโลวานอฟแหละเหมือนกับแอบส่องมาตลอดรู้ทุกอย่างก็รู้ว่าสองคนนี้คบกันไม่ได้แปลกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่เป็นจุดเริ่มต้นของการบอกว่าจริงๆแล้วพ่อกับแม่มันไม่ได้ทะเลาะกันแค่เรื่องธุรกิจหรอกมันน่าจะเป็นเรื่องอื่นแล้วก็ทำให้เป็นตัวเปิดโปงความจริงว่าจริงๆแล้วความจริงที่มันเกิดขึ้นน่ะไม่ใช่เหมือนที่พ่อแม่เธอเล่ามันเป็นเรื่องอื่นข้ออ้างมันคือข้ออ้างแต่พี่ก็งงนะถ้าในเมื่อเด็ก2คนเนี้ยมันสงสัยมานานแล้วว่าปัญหามันคืออะไรแล้วพี่คนนี้หรือเฮียคนนี้ก็อยู่ในบ้านก็ทำรู้จักกันทำไมไม่ถามไปเลยว่าพี่ตกลงมันปัญหามันคืออะไรเงี้ยจนมาทำไมรอถึงจนวันนี้เราถึงจะมาถามคือแฮมว่าเขาอาจจะเชื่อพ่อแม่เขาไหมว่าตัวละครอาจจะไม่ได้สนใจที่จะไปถามเฮียคิดว่าเฮียคงไม่รู้ดีพ่อแม่เขาคงจะแบบไม่ได้สนใจและเฮียคงจะไม่อยากจะยุ่งเรื่องของครอบครัวเขาคงจะไม่อยากจะแบบว่ามาเสนอหน้าที่จะเล่าความจริงว่าความจริงมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแฮมคิดว่าคงเป็นแบบนั้นเพราะพี่นะถ้าพี่เป็นเด็กอ่ะพี่รู้สึกว่าถ้าเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะแล้วพ่อแม่ทะเลาะกันแล้วก็คงอยากรู้ว่าเราคงอยากเหมือนเป็นเด็กอยากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เนาะอยากจะแก้ปัญหาให้เราแบบ2ครอบครัวกลับมาคืนดีเราจะได้คบกันเป็นเพื่อนสนิทกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันถึงจุดนี้แล้วงานมันก็คิดว่ายังไงก็ต้องหาแล้วก็มีการเปิดตัวนักแสดงหรือเขาให้อยู่จักรวาลเดียวกันหรือเปล่าเรื่องประธานนักเรียนนักแสดงจำฉันไม่ได้ที่มันเรื่องของปี2022ของ GMTV ที่ปล่อยมีน้องเจมินายมีน้องโฟนน้องฟอร์ดเข้ามาแจมในเรื่องแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็เปิดเพลงนึงขึ้นมาให้ตัวของปราณร้องรู้สึกจะชื่อเพลงหวั่นไหวหรืออะไรสักอย่างนึงไม่ได้น่าจะเป็นเพลงใหม่รอชมคิดว่าน่าจะมาน่าจะฟังอีกคิดว่าซิงเกิลน่าจะปล่อยก่อน EP 12สุดท้ายจบนะคิดว่าก่อน12น่าจะมาหลังตอน EP หน้าแล้วใช่ไหมแล้วก็ปล่อย MV ก่อน EP 12คิดว่าคงเป็นทรงนั้นนะครับเพราะเราฟังดูคิดว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงเหมือนกับเพลงรักสักเพลงเมื่อท่านอยากจะเอาความรักมาแต่งเป็นเพลงรักสักเพลงหนึ่งฟังแล้วคล้ายๆกับกันและกันของสมัยรักแห่งสยามมันต้องรอดูว่าเนื้อเพลงจะเป็นแบบไหนโอเคนี่ถือว่าพูดก้อนๆครบแล้วก็มีเรื่องของการชอบก่อนไม่ชอบก่อนใครชอบใครชอบก็ยังเล่นประเด็นนี้อยู่นะแต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนที่เราพูดกันไปก่อนนั่นแหละว่ามันเป็นเรื่องของความทับถมของอารมณ์นั่นแหละความรู้สึกนั่นแหละมันไม่รู้หรอกว่าใครชอบใครก่อนมันลำดับไม่ได้อะไรเงี้ยว่าเป็นเมื่อไหร่งั้นจริงๆอ่ะแค่ว่าต่างคนก็ต่างชอบกันนั่นแหละแต่แค่คนนึงอ่ะรู้ตัวอยู่แล้วว่าชอบแต่อีกคนนึงอ่ะเพิ่งจะมารู้ตัวโอเคครับอันนี้พูดเรื่องง่ายครบแล้วเข้าเรื่องยากคือเรื่องของพ่อแม่แล้วก็ตัวพัดปราณเนาะเดี๋ยวขอไปพูดครอบครัวก่อนแล้วค่อยไปแตะพัดปราณตอนจบเนาะเพราะพัดปราณมันมีฉาก ending เนาะตอนจบโอเคพ่อแม่เราก็เดากันไว้เนาะว่าเป็นแฟนกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นหรือเปล่านะเรารู้สึกว่าเรื่องยังเล่าไม่หมดคิดแบบนั้นนะแต่ก็ชอบซีนที่เขาระเบิดพ่อแม่ลงมาเหมือนที่พี่แอนอยากดูว่ามันต้องมีซีนที่พ่อแม่ปะทะกันแล้วก็ระเบิดออกมาพี่ว่าสักคือจริงๆตอนนี้มันยังไม่เคลียร์มันเหมือนคลายปมแล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากพ่อกับแม่บ้านนี้นะมีปัญหากันแต่พี่ว่าวันที่เขามาคืนดีกันสุดท้ายเรื่องทุกอย่างมันจะมีเคลียร์กว่านี้อธิบายมันจะมีที่มาที่ไปแล้วสุดท้ายมันจะมีที่ไปแบบเขาเรียกจุดจบของเรื่องนี้ตอนนี้ทำรู้สึกว่าตอนนี้ปัญหาเนี่ยแก้ไม่ได้ด้วยลูกแล้วอ่ะมันต้องแก้ด้วยพ่อแม่จริงทำรู้สึกว่าคำว่า bad buddy ตอนเนี้ยมันคือพ่อพัดกับแม่ปราณคือ bad buddy
มันคือ bad buddy ในรุ่น parents อะในรุ่นพ่อแม่มันไม่ใช่พัดกับปลาที่เป็นแบดบัดดี้กันทีนี้รู้สึกว่าพอมันเป็นแบบเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับพ่อแม่มันไม่สามารถจะแก้ด้วยตัวลูกมันต้องแก้ด้วยตัวพ่อแม่แต่ตอนเนี้ยมันคิดทางออกไม่เจอว่ามันจะออกด้วยเวไหนถ้าแบบสุดอุดมคติหน่อยๆก็อาจจะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวลูกต้องหนีไปแคร์เรื่องลูกอยากจะให้ลูกกลับมาอยู่ด้วยกันพ่อแม่ก็อาจจะยอมอ่อนให้แต่นั่นก็จะเป็นเวที่สวยมากๆแต่แฮมก็ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นเวที่ดาร์กกว่านี้ได้ไหมหรือว่ามันหนักกว่านี้ได้ไหมมันขยี้ต่อได้ไหมอะไรเงี้ยแฮมรู้สึกว่ามันจะเล่นต่อได้พี่ว่าถ้าเขาจะไปอีก2 EP ไม่น่าจะเยอะกว่านี้แล้วพี่ว่าฝั่งที่เป็นพ่อพัดคงรู้สึกผิดแล้วก็ถึงจุดนึงแล้วรู้สึกว่าฉันต้องขอโทษแล้วแหละและการขอโทษนั้นเป็นการขอโทษเพื่อตัวเขาเองหรือการขอโทษเพื่อลูกเขาพี่ว่าเขาขอโทษที่เขาทำผิดแต่ที่ขอโทษยอมรับผิดเพราะลูกๆเขาเพราะพี่รู้สึกว่าตอนที่เขามาโดนฉะที่บ้านหน้าเขาก็เจือนนะแล้วเขาไม่เถียงสักคำนะแปลว่าลึกๆแล้วเขารู้สึกผิดแต่มันคงเกิดขึ้นมานานจนเขาไม่รู้จะกลับไปแก้ยังไงซึ่งแฮมคิดว่าตรงนี้ประเด็นตรงนี้เล่นดีตรงที่ว่าเขาเล่นประเด็นพ่อแม่ซึ่งจริงๆครับว่าผู้ใหญ่ทุกคนไม่ว่าจะโตไปขนาดไหนจะแก่ขนาดไหนทุกคนมีปัญหาที่เกิดขึ้นหมดไม่ว่าจะวัยไหนแล้วบางทีปัญหายิ่งเราแก่ขึ้นนะปัญหามันใหญ่ขึ้นกว่าตอนเด็กๆเยอะเลยและยิ่งเราทิ้งกันมาอย่างเงี้ยมันแก้ไม่ได้แล้วแหละบางทีเราอยากจะแก้ทุกคนอยากจะกลับไปแก้อดีตอะไรบางอย่างเสมอไม่ได้หรอกแต่มันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราควรจะยอมรับหรือควรเราจะโกไปข้างหน้าเนี่ยจะไปแบบไหนทีนี้รู้สึกว่ามันเรื่องนี้การจะบอกให้รู้ว่าพ่อแม่เขาก็มีเรื่องของเขาเหมือนกันแล้วก็มีความผิดพลาดของเขาเหมือนกันแต่ความผิดพลาดของเขามันมาเกิดกับลูกแล้วเขาส่งต่อความผิดพลาดนั้นน่ะมาที่ลูกหรือสืบทอดอะไรบางอย่างที่เป็นท็อกซิกส่งต่อมาอย่างลูกอันเนี้ยคือมันอาจจะไม่ใช่ความผิดนะถ้าลูกไม่รู้ความจริงเลยในวันนี้หรือว่าถ้า2บ้านเนี่ยพูดเห็นง่ายๆถ้า2บ้านนี้ไม่มีทางมาเจอกันได้เลยถ้าเกลียดกันแบบไม่เจอกันมันก็คงจะไม่มีทางรู้เลยว่าเรื่องมันเป็นอะไรแต่เรื่องมันถูกกำหนดมาให้ว่า2บ้านเนี่ยลูกมันมาชอบกันลูกมันมาเป็นแฟนกันเพราะฉะนั้นมันเลยถูกปมอะไรบางอย่างที่ทำให้พ่อแม่ต้องกลับมาปะทะกันอีกครั้งนึงเรื่องมันต้องแดงออกมาพอเรื่องมันแดงออกมามันทำให้ปัญหานี้มันเลยเป็นปัญหาที่ยากกว่าเดิมอีกแล้วมันแก้ไม่ได้แต่พี่แค่สงสัยว่าทำไมแม่ปานถ้ามันเป็นเรื่องนี้จริงๆตั้งแต่ต้นทำไมไม่บอกกับลูกเลยว่าเนี่ยอย่าไปคบบ้านนี้นะเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนเขานะแกจะถูกเขาโกงเป็นเพื่อนที่โดนหักหลังเหมือนพ่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเขาหักหลังประเด็นตรงเนี้ยมันคือประเด็นที่อาจจะเป็นประเด็นที่แม่ของปราณลากปราณออกมาตอนม.4 ที่บอกว่าไม่อยากให้สนิทกับบ้านนี้แล้วก็ย้ายโรงเรียนเลยจะเจ็บใจโดนจะโดนเหมือนที่ฉันโดนเหมือนแม่ตอนแรกเราคิดว่าแม่ปลาเขาจะจับได้หรือเปล่าว่า2คนนี้ชอบแอบคบกันรักกันไม่ใช่ก็เป็นเขาก็เป็นประเด็นอื่นที่เป็นประเด็นนี้แทนว่าเขากลัวว่าไอ้ลูกบ้านเนี่ยจะนิสัยเหมือนกับพ่อจะเอาเปรียบจะหลอกจะเอาแบบไม่อยากให้ลูกฉันเจ็บเหมือนเดิมแล้วกลายเป็นประคบประงมลูกตัวเองเหมือนไข่ในหินสิ่งที่เกิดขึ้นคือประโยชน์ที่ที่ปราณพูดเลยว่าก็ที่เป็นแบบนี้ไงก็เลยไม่มีเพื่อนโหโคตรจี๊ดไม่แต่พี่ก็เข้าใจหัวอกแม่นะเพราะว่าแม่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับเพื่อนมาก่อนก็ไม่อยากให้ลูกไปเชื่อใจใครแล้วก็ผิดหวังโดนหักหลังเรื่องนี้แฮมเข้าใจมากเลยเพราะอะไรที่บ้านแฮมพ่อแฮมแล้วชอบมีประสบการณ์แบบพ่อเป็นคนที่ประสบการณ์หลากหลายมากประสบการณ์โชคโชนมากแล้วเวลาเขาเจออะไรมาที่มันดีและไม่ดีเขาจะเก็บสิ่งนั้นมาเป็นประสบการณ์ของตัวเองแต่อย่าลืมนะเขาก็มีแพทเทิร์นการเรียนรู้แบบนั้นถูกไหมเขาไม่ได้แพทเทิร์นการเรียนรู้อื่นแต่เขาเอาสิ่งที่เขาเรียนรู้มาตรงนั้นเป็นชุดความรู้มาสอนเราแล้วเขาจะบอกว่าอะไรปะฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนถ้าแกเป็นแบบนี้เจอเหมือนฉันแน่แกต้องทำแบบนี้แบบนี้ใช่เพราะมันเป็นแบบนี้มันกลายว่าเราก็ถูกพ่อใส่หัวมาตลอดว่าต้องกลัวสิ่งนี้ต้องกลัวสิ่งนั้นต้องระวังสิ่งนี้ต้องระวังสิ่งนั้นพ่อแฮมอาจจะแบบเนี่ยห่วงน้องสาวแฮมว่าทุกวันนี้น้องสาวแฮมโตแล้ว 4 ทุ่มต้องรีบกลับบ้าน 4 ทุ่มต้องห้ามไปไหนคือลูกสาวลูกสาวคือเขาก็จะมีความเป็นห่วงอะไรบางอย่างที่เขามีแพทเทิร์นของความคิดเดิมๆแต่ถามว่าสิ่งนั้นมันคือความรักแต่ความรักที่มันอาจจะถูกในมุมของเขามันคือความรักแต่ในมุมของเราที่ต้องการอิสระมันเหมือนกับถูกกัดขังมันถูกนวมเหนียวอะไรบางอย่างมันเลยทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่ปราณพูดออกไปมันคือความรู้สึกของเด็กรู้สึกว่าทำไมก็เนี่ยฉันถูกปัญหาทั้งหมดมันเกิดเพราะคุณสอนฉันแบบนี้เพราะคุณเรียกฉันมาแบบนี้ทำให้ฉันไม่มีเพื่อนไม่มีใครอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวพอโตขึ้นเขาจะเข้าใจอะไรแบบนี้มากขึ้นรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่พี่แอดบอกว่าตัวปลาคงจะรู้สึกผิดแหละที่เขาพูดแบบแม่ไปแบบนั้นอะไรเงี้ยและจริงๆแม่เขาลึกๆเลยเขาคิดว่าเขาถูกมาตลอดเขาเป็นเหยื่อเขาเป็นผู้ถูกกระทำแต่วันนี้ลูกมาพูดเหมือนลูกเกลียดฉันลูกไม่เข้าใจฉันแล้วเหมือนฉันเลี้ยง
ฉันเลี้ยงด้วยความรักมาตลอดฉันดูแลลูกนี้มาตลอดทำไมลูกถึงมาพูดกับฉั คิด น แบบนี้ ใช่แล้วกลายเป็นลูกมองว่าฉันน่ะเลี้ยงเขามากลายเป็นไม่มีคนรักแล้วพ่อกับแม่ที่รักเธอล่ะคือไปไหนฉันกลายเป็นคนผิดฉันกลายเป็นคนผิดหรือฉันกลายเป็นคนที่ลูกไม่รักหรอหรือว่าฉันไม่มีความรักให้ลูกหรอสำหรับมุมพ่อแม่ว่ามันคงก็เจ็บปวดเหมือนกันนะว่าตกลงฉันเลี้ยงลูกมามันผิดหรือเปล่าก็เขาก็เลยแอสซูมว่าพ่อผัดนั่นแหละมาพูดมาสอนมาเสียบอะไรทำให้ลูกฉันมาเกลียดฉันแล้วก็มาว่าโดยที่เขาไม่ได้โทษตัวเองก่อนเพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันดีที่สุดแล้วซึ่งแปลว่าจริงๆมันเป็นความหวังดีนะแต่ในความหวังดีของเราไม่รู้ว่าความพอดีมันอยู่ตรงไหนบางทีมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งปัญหาแบบนี้มันแก้ยากมากแล้วมันอยู่ที่ว่าต้องกลับมาคุยกันแล้วว่าตัวปราณเองทีเนี้ยเรื่องไม่แน่ใจว่าเรื่องเขาจะลากไปให้ความสอนไปถึงไหนหรือเขาจะให้ไกด์ไปถึงไหนคือหมายว่าเรื่องมันสามารถจะให้มุมมองแง่คิดเรื่องพ่อแม่ว่าพ่อแม่สมัยใหม่ควรเป็นแบบไหนหรือพ่อแม่ควรจะเข้าใจลูกหรือเลี้ยงลูกแบบไหนหรือเรื่องมันจะพาไปถึงว่าลูกก็ควรเข้าใจพ่อแม่เหมือนกันและลูกควรแล้วความรู้สึกที่ความผิดของพ่อแม่ในอดีตที่ฝังอยู่ในตัวลูกลูกจะให้อภัยความผิดในกับพ่อแม่ยังไงคือเขาจะลากไปถึงนั้นหรือเปล่าแล้ววันไหนที่ปราณกับพายเขาจะคิดได้ไหมว่าที่แม้พ่อแม่เขาจะใส่ลงไปในหัวเขาก็ตามแต่วันนึงพอเขารู้ความจริงแล้วเขาควรจะกลับไปให้อภัยในอดีตของพ่อแม่หรือเปล่าในเมื่อสุดท้ายมันต้องอยู่ด้วยกันให้อภัยกันนะแล้วมันต้องเป็นพ่อแม่หรือเป็นลูกกันต่อไปทำรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆพี่ว่ามาถึงจุดที่ทุกคนต้องยอมพูดความจริงต้องยอมรับความผิดที่ตัวเองสร้างไว้ต้องรู้จักขอโทษแล้วก็ต้องรู้จักให้อภัยบางทีคำว่าความบางทีมันไม่สวยงามขนาดนั้นนะรู้สึกว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับพ่อแม่บางบ้านนะรู้สึกว่าการที่ลูกหนีไปแบบเนี้ยและหรือว่าปฏิเสธพ่อแม่บางบ้านถ้าเขาทิฐิสูงมากหรือเขาติดกับเรื่องนี้สูงมากเขาอาจจะตัดขาดพ่อแม่ลูกกันเลยก็ไม่ต้องกลับมาเลยก็ไม่เป็นลูกฉันอีกไปได้เลยคือเขาเป็นขนาดนั้นได้เลยบางบ้านซึ่งรู้สึกว่าหลายๆบ้านก็เคยเจอแบบนี้แต่ว่าหลายๆเพื่อนหลายคนที่ประกาศตัวว่าเป็นเกย์หรือเป็นอะไรก็โดนตัดพ่อตัดลูกกันมาเยอะแล้วเหมือนกันรู้สึกว่ามันก็มีอะไรแบบนั้นอยู่ในสังคมเพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้ว่ามันอยู่ที่ว่าเรื่องเนี้ยจะเคลียร์กันยังไงก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าทางออกมันออกได้หลายทางแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ออกสวยหรือแบบยังไงหรืออะไรแบบแต่พี่สุดท้ายพี่ยังกลับมาที่ตอนแรกที่เคยพูดว่าการที่ปราณเคยมีบุญคุณช่วยเหลือและพัดไว้เนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พ่อของพัดเนี่ยยอมอ่อนและยอมรับความผิดแล้วก็ขอโทษแล้วสถานการณ์มันจะคลี่คลายง่ายขึ้นรู้สึกว่าพ่อพัดกับแม่ปราณต้องมีคนนึงอ่อนก่อนและเดี๋ยวพอมีคนนึงอ่อนอีกคนนึงจะเริ่มอ่อนตามแต่ถ้ามันยังแข็งกันอยู่มันจะเป็นแบบนี้แต่ที่ติดนิดนึงคือประเด็นของแม่ของปราณเนี่ยที่เรื่องโดนโกงทุนแฮมรู้สึกว่าเราอาจจะเข้าใจนะเพราะในบทของคนไทยในช่วงยุคนั้นมันอาจจะเป็นเหมือนกับเราอาจจะเหมือนกับทุนในเมืองไทยมันสำคัญเนาะการศึกษาในเมืองไทยมันไม่ใช่เป็นการศึกษาที่แบบจะได้มีใครมาให้เงินจนเรียนจบปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหาเงินเรียนเองถ้าบ้านลำบากมากทุนก็อาจจะไม่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นการที่เป็นถูกแย่งทุนไปก็เหมือนการตัดการศึกษาอย่างเห็นได้ชัดมันก็มีผลที่เกลียดกันพี่มองว่ามันคือความแฟร์นะคุณแข่งขันเพื่อจะได้ทุนไม่ว่าคุณจะมีตังค์ไม่มีตังค์ไม่ใช่ปัญหาแต่คุณต้องแฟร์นะไม่ใช่คุณไปล็อบบี้ด้านหลังว่าอาจารย์นักเรียนคนนี้เขาไม่ต้องการจะสอบไม่ต้องการจะเรียนต่อแล้วเพราะฉะนั้นเหลือเขาคนเดียวเขามีสิทธิ์ไงอาจารย์นี่ก็ไม่ถามแม่ก่อนเนาะอาจารย์นี่ก็คิดง่ายเกินไปหน่อยอาจารย์นี่ก็ตลกแต่ทีนี้เนี่ยพอเป็นแบบเนี้ยแฮมว่าในมุมของถ้าแฟนอินเตอร์หรือแฟนต่างชาติแฮมว่าไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจเขาว่าฝั่งอเมริกาหรือฝั่งยุโรปที่เขาดูเรื่องเนี้ยอาจจะไม่เก็ตฟิลเพราะว่าการศึกษาเขามันเป็นแบบมันเป็นเท่ากันไงคือเขามีสิทธิ์ที่จะได้เรียนตรงเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่พอเมืองไทยมันเป็นการแข่งขันที่มันไม่แฟร์แล้วก็เป็นเรื่องของความไม่แฟร์เรื่องของการโดนโกหกโดนโกงด้วยแล้วมีประโยคนึงที่แม่พูดบอกว่าถ้าแกโกงฉันเพื่อจะไปเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่ฉันเข้าใจแต่แกกลับมาทำธุรกิจต่อจากพ่อแกเพื่อความฝันแค่นี้หรอแต่จริงๆแล้วมันก็มีประโยคประโยคนี้พี่ว่ามันคือเหมือนกับว่าเขาถ้าเข้าใจนะถ้าคุณทะเยอทะยานแล้วคุณยอมที่จะโกงด้วยเหตุผลที่มันแล้วคุณไปต่อเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นสายอาชีพที่คุณเรียนต่อไปอย่างนี้เข้าใจได้แต่มันก็มีประโยคนึงที่เมียพ่อผัดแม่ผัดพูดว่าแต่อากงเขาก็กดดันนะแปลว่าจริงๆแล้วตัวพ่อเขาเองอาจจะไม่ได้อยากทำแบบนี้นะแต่เพื่อเป็นการซีเคียวไงว่าตัวเองจะต้องได้ที่1ตัวเองต้องเข้ามหาลัยให้ได้ต้องให้ได้ทุนเพราะพ่อกดดันมาเหมือนกันสิ่งนี้มันก็บอกได้ว่าที่พ่อพัดเป็นแบบนี้ก็ถูกกดดันมาจากอากงเพราะมันคือการที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นความกดดันความคาดหวังมันส่งต่อกันมาอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะแต่มันเหมือนกับจะต้องทำอะไรที่มีหน้ามีตาต้องเก่งต้องได้ที่1ต้องได้ทุนมาเท่านั้นสมเปรียบเป็นแค่สมมติว่าเป็นลูกของคนใหญ่คนโตเธอก็ต้องทำให้มันแบบจะมายอมแพ้น้อยหน้าคนอื่นไม่ได้ไงใช่มันก็เข้าใจได้แต่ทีเนี้ยถ้าปมของแม่ปราณถูกปูไว้แบบ
ให้มันดีกว่านี้หรือว่าอาจจะตอนปูตอนที่ครูที่เขาเล่าเรื่องอดีตของพ่อแม่ฟังถ้าเขาปูอะไรมาสักอย่างนึงว่าเอ้ยแม่เธอเหมือนมีฐานะไม่ดีนี่นามีเรื่องทุนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาปูเรื่องอะไรแบบนี้มาเราอาจจะรู้สึกว่าประเด็นของแม่มึงไม่ได้เรียนต่อหรืออะไรใช่แต่รู้สึกว่าความหนักของตัวบทของแม่มาจากการแสดงของพี่ล้วนๆอ่ะพี่เขาแสดงไว้แบบคือใช้เวลาไม่กี่นาทีนะแต่สามารถแบบมันยิ่งใหญ่ว่ะเขาแสดงแบบเปิดระเบิดอารมณ์รู้สึกว่าเราถึงอินกับความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้การที่มันไม่ได้ทุนครั้งนี้มันโคตรยิ่งใหญ่เลยมันคือความรู้สึกแบบทั้งชีวิตของฉันเลยไม่แต่ถ้าเธอนึกถึงตัวเองนะเธอก็คิดว่าถ้าฉันสอบฉันมีสิทธิ์ถูกป่ะแต่เนี่ยการที่ฉันโดนตัดสินมาแปลว่าฉันไม่มีสิทธิ์เลยถึงแม้ฉันจะเก่งกว่าหรือไม่เก่งกว่าฉันไม่มีทางรู้แล้วโอกาสเดียวที่ฉันอยากจะได้เรียนต่อมันหมดไปแล้วอะนั่นแหละมันเลยกลายว่าเราไปเห็นความรู้สึกของความผิดหวังจากการที่เราเห็นการแสดงของเขาแทนที่จริงๆมันนั้นมีปูแบ็กกราวด์เรื่องมันไม่มากพอใช่ถ้ามันปูแบ็กกราวด์ตรงนี้มันนิดนึงมันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือปมของแม่จริงๆนะไม่เป็นปัญหาของแม่จริงๆอย่างเงี้ยอย่างนึงคือไม่แน่ใจว่าทำไมพ่อพัดถึงทำผิดกับแม่เสร็จแล้วทำไมพ่อพัดถึงเสี้ยมที่ลูกและครอบครัวตัวเองเกลียดบ้านนั้นอันนี้ยังไม่ค่อยเห็นเหตุผลเพราะว่าตัวพัดเองยังถามเลยว่าเพราะแบบนี้หรอพ่อถึงแบบทำให้ผมไปเกลียดบ้านนั้นแต่พ่อเขาไม่ให้คำตอบนะพ่อเขารู้สึกผิดแล้วก็เดินไปอะไรเงี้ยมันจะมีคนบางประเภทนะรู้ตัวเองผิดแต่ชอบทำอะไรที่มันกบเกลื่อนอะเหมือนโกรธคนอื่นงอนคนอื่นทำให้มันยิ่งใหญ่เหมือนอารมณ์ว่าฝั่งนั้นทำมาใส่ฉันเหมือนอารมณ์ว่าเขาอาจจะคิดในมุมเขานะเช่นคิดแบบว่าโหก็ให้อีลูกน้องไปแล้วไงให้เปิดธุรกิจแข่งแล้วไงมึงควรจะให้อภัยฉันได้แล้วแต่มึงไม่ให้อภัยอีกก็เกลียดมึงเลยอะไรอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ก็คือกบเกลื่อนแล้วก็ถือว่าชดเชยไปแล้วไงทำให้แล้วเอาอีกแต่เอาอะไรอีกก็เลยเกลียดแต่จริงๆความรู้สึกมันพอเขาเห็นเพื่อนเขามาร้องต่อหน้าเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นแล้วว่าแค่การที่เขาคันที่ไม่พูดคำขอโทษเห็นไหมแต่แค่เอาลูกน้องไปเอาธุรกิจไปเขาสำหรับเขาอาจจะมองว่านี่คือการขอโทษแล้วแต่สำหรับคนเนี้ยคือมึงแค่พูดขอโทษอ่ะมึงยังพูดไม่ได้เลยแต่เฮียคนที่เป็นลูกน้องเขาบอกเองนะว่าพ่อของปราณมาช่วยไว้ก็คือมารับไปทำงานตอนช่วงเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความช่วยเหลือจากพ่อพัดนะมันคือพ่อปราณด้วยซ้ำก็เลยคิดว่าคือเหมือนต่างคนต่างมุมมองคิดไปเองเช่นเดียวกับรุ่นลูกเพราะตอนนี้ลูกก็คิดไปเองเพราะว่าพัดเนี่ยตอนแรกพัดรู้ความจริงหมดแล้วแต่ปราณก็คิดไปเองเหมือนกันว่าพ่อแม่เขาเคยคบกันมาก่อนแล้วก็เป็นเรื่องทะเลาะกันแล้วทำไมความเกลียดกันของพ่อแม่ที่เป็นแฟนกันเลิกกันที่มารับผิดชอบมันกลายเป็นความจริงที่ยังไม่รู้มันเลยนำไปสู่ซีนที่ดีมากๆในช่วงตอนที่อยู่ดาดฟ้าก็คือว่าเพราะว่าพัดคือคนที่รู้ความจริงทั้งหมดรู้เลยว่าพ่อตัวเองคือคนที่ทำให้บ้านเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจและพัดคือคนพ่อตัวเองทำให้แม่ของปราณแบบไม่มีอนาคตเกลียดแล้วก็เป็นสาเหตุทั้งหมดอย่างเงี้ยแต่ตัวเองก็เป็นคนที่มาเฟิร์มแล้วเป็นคนที่มาปลอบประโลมตัวปราณน่ะแต่ขณะนั้นปราณยังไม่รู้ความจริงปราณจะรู้สึกผิดที่พูดกับแม่ไม่ดีปราณรู้สึกว่าทั้งหมดมันสลายหมดแล้วทั้งที่แม่ถึงไม่คิดเหมือนเราทำแม่ถึงทำแบบนี้กับเราถึงแม่ถึงไม่รักเราหรืออะไรก็ว่าไปเพราะถ้าเทียบสถานการณ์นะบ้านพัดอยู่ในสถานะที่ตัวเองไม่ได้ผิดแต่ตอนนี้ปราณรู้สึกว่าตัวเองทำผิดกับแม่ตัวเองอะแล้วก็รู้สึกว่ามันอยากจะหนีไปจากตรงเนี้ยมันเลยเหมือนใจสลายอยู่ตอนนี้ขณะที่พัดมันก็ใจสลายเหมือนกันนะแต่พัดมันเหมือนกับแบบสลายเพราะว่าอะไรเพราะรู้สึกว่าพ่อกูเป็นคนแบบนี้หรอความรู้สึกที่มันเหมือนคาดคือแต่ลืมบ้านเนี่ยเป็นปิตาธิปไตยคือเขารู้สึกว่าเขาอะเทิดทูนพ่อเขาอยากจะเป็นแบบพ่อเขาเก่งมากเขาอยากทำแบบพ่อเขาแต่วันนี้คนที่เป็นเหมือนกับไอดอลเขาอะมันเป็นแบบนี้เหรอวะทำไมที่เคยคาดหวังมามันผิดไปอะไรเงี้ยและยิ่งนะเขารับรู้ว่าพ่อเขาทำผิดตัวเขาเองอะจะต้องรู้สึกรับผิดชอบส่วนหนึ่งโดยการที่อาจจะต้องเข้าไปแก้ไขเข้าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งพี่เลยรู้สึกว่าสำหรับตัวเขาอะเขาพร้อมที่จะเข้าไปฟิกซ์แต่ตอนนี้ปราณอะกูไม่ผิดแต่ตอนนี้กูทำมีปัญหากับแม่อีกมันก็เลยยิ่งดูเลอะเทอะไปใหญ่เลยฉากตอนที่อยู่ฟ้าดีมากเพราะว่ามันเกิดกับว่าอีกคนนึงร้องไห้เลยอ่ะอีกคนนึงแบบต้องกั้นน้ำตาแล้วก็แบบค่อยๆไหลออกมาแล้วก็แบบมาชอบตอนที่เขาเกาหัวอ่ะรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นบรรยากาศที่เฟิร์มมากและบทไม่มีอะไรมากเลยนะแค่หันมาเจอหน้ากันแล้วเข้ามากอดกันแล้วกอดกันรู้สึกน้องเขาส่งสายตาเล่นเป็นแบบดีมากรู้สึกว่ามันทำให้ drive ไปสู่ฉากที่มันมีพลังมากฉากหนึ่งอย่างรู้สึกว่าเขาวางบทอะไรต่างๆไว้เนี่ยพี่ออกมาชอบมาทิ้งในตอนแบบนาทีสุดท้ายของแบบทุก EP อ่ะก็อยากได้ดราม่าไม่ใช่เหรอเนี่ยฉันก็ส่งมาอยากได้ดราม่าไม่ใช่เหรอทำไม EP นี้ไม่เห็นมีจูบเลยอ่ะ
ปกติต้องมีจูบกันนะเขาก็ยังดีนะเขาบาลานซ์อารมณ์ได้ดีนะเขาก็ยังเอาอิงกับพามาให้หวานนะเข้าใจมาหอมแก้แล้วขนาดจะทิ้งดราม่าก็ทิ้งดราม่าตอนใกล้จบนะเพราะระหว่างทางเขาก็หวานกันอยู่นะไอตัวพัดกับปาตั้งแต่ไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าเกิลก็ยังหวานกันอยู่คือเขาสึกว่าร้องเพลงเขาสึกว่านี่คือเบาแล้วนะทั้งที่ถ้าเป็นนิทานพันดาวเขาได้ดราม่าทั้งตอนได้เลยนะเขายังไม่ทำเลยขนาดอาทิตย์หน้าจะทำให้ดราม่าก็ได้ยังให้เป็นหวานอมขมกลืนเลยไม่แต่มันก็กึ่งโรแมนติกคอมเมดี้แค่นั้นก็ถือว่าดราม่าเยอะแล้วเพราะขนาดอาทิตย์หน้าเนี่ยยังหวานอมขมกลืนเนาะพี่เขาบอกว่าจะเป็นหวานเหมือนกับออกไปอิสระแต่สุดท้ายก็มีความขมพะวงว่าอนาคตจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัญหานี้ไม่มีทางออกครับก็ยังคิดไม่ออกจริงๆว่าจะออกยังไงคือมันจริงๆคิดออกแต่มันมีหลายเวมากไม่อยากเดาคือมันเป็นได้หลายทางอยู่ที่คนเขียนบทแล้วแหละว่าเขาจะให้มันไปเวไหนนี่แหละคุยการยอมรับขอโทษให้อภัยมีอยู่แค่นี้แหละแต่สุดท้ายปลายทางมันจะให้เรียนรู้ของว่าพ่อแม่ที่ดีหรือพ่อแม่ควรจะเป็นยังไงถ้าพ่อแม่มีโอกาสได้ดูก็ควรแบบว่ารู้สึกยังไงแต่ว่าเรื่องเนี้ยพี่ออฟเขาถูกทำมาฐานคนดูไม่ใช่พ่อแม่ฐานคนดูเป็นวัยรุ่นท่านรู้สึกว่าสุดท้ายปลายทางมันจะตอบกลับมาที่พวกเราว่าคนดูอย่างพวกเราฐานอยู่ในครอบครัวที่เป็นแบบนี้หรืออยู่ในพ่อแม่ที่เป็นท็อกซิกแบบนี้หรือวันใดวันหนึ่งเรากลายเป็นพ่อแม่ที่เป็นท็อกซิกแบบเนี้ยเราควรจะทำยังไงเราควรจะรู้สึกพี่ว่าเราควรจะตั้งคำถามแล้วคุยกับพ่อแม่เราตรงๆถ้ามันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในอดีตแก้ไขอะไรไม่ได้อย่างน้อยเราควรจะเข้าใจเราจะได้รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไงก็ถ้าแบบนี้มันทำให้เห็นว่าพ่อของพัทแม่ของปรางก็มีแผลกันทั้งคู่นะพ่อของพัทอาจจะดูมีแผลน้อยหน่อยดูจะเห็นแก่ตัวหน่อยๆแต่จริงๆมันก็คือแผลนึงที่เขาเป็นแผลเหมือนที่พัทโดนตอนเนี้ยก็คือเป็นแผลจากการที่ถูกอากงกดดันมาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็ถูกให้หล่อเป็นพ่อแบบเนี้ยจริงๆถ้าบอกว่าใครคือท็อกซิกสุดในเรื่องตอนนี้ก็น่าจะเป็นพ่อพัดนะคือพ่อพัดเป็นเหมือนต้นเหตุทุกอย่างแล้วก็เป็นท็อกซิกทุกอย่างเรื่องเลยที่ทำให้เรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากคำแค่ถ้าวันนั้นทำเสร็จแล้วขอโทษครั้งเดียวมันอาจจะจบไงหรืออาจจะแบบความรู้สึกผิดที่มันถูกถ้ามันถูกเบาลงกว่านี้ตั้งแต่การขอโทษไปมันอาจจะเบากว่านี้โอเค EP นี้นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ก็ถือว่าทิ้งดิ่งกันเป็นอีกหนึ่งอาทิตย์แต่ก็ดีนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าตอนที่มันหายไปปีใหม่มา2 อาทิตย์มันนานไปก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะสำหรับ EP นี้เนาะว่าก็ถือว่าครบทุกประเด็นไหมไม่แน่ใจนะผมว่าก็เรียบเรียงมาได้ในหัวประมาณนี้เนาะพยายามจะพูดให้ครบทุกคู่แต่คิดว่าที่อยากจะชมอย่างหนึ่งคือ EP นี้ต้องชมเลยนะว่าเรารู้สึกว่าโอมกับณนนท์คือสุดๆแล้วเราเห็นในสิ่งที่เราอยากจะหวังจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่า2คนเนี่ยเขาแสดงได้ดีแล้ววันนึงที่เขาต้องแสดงบทดราม่าที่แบบหนักๆเขาแบกไว้ได้หมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าในสายตาเพราะว่ามันเป็นอีกอย่างนึงคือเสน่ห์ของตัวณนนท์ด้วยสายตาของณนนท์เป็นสายตาที่มันเหมือนมีความทุกข์ได้อยู่ตลอดเวลามันบอกความรู้สึกได้ตลอดใช่คือสายตาเขาแบบมีน้ำในตาแล้วมันออกมาตลอดแม้ว่าจะแบบไปกินข้าวกันกินชาบูตัวเขาได้กินชาบูกันที่สถานะเลยนะตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะได้ชวนไปกินข้าวกันที่สถานะเขาได้กินชาบูกันแล้วใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่าฉากกินชาบูหรือว่าฉากที่คุยกันแต่ละฉากสมัยก่อนที่ลื้อฟื้นของการแต่งเพลงหรือฉากที่มาเจอกันบนดาดฟ้ารู้สึกว่าใส่ตาทุกฉากเขาแบบดีและฉากตอนไหนฉากตอนที่เขาไล่ให้พัดไปเคลียร์พ่อให้รู้สึกว่าตัวของปราเป็นตัวละครที่เขาแคร์ครอบครัวสูงมากและแค่ความเป็นครอบครัวสูงมากแล้วเขาก็ไม่อยากจะให้พัดไปทะเลาะกับพ่อเขาหรอกความรักครั้งนี้มันต้องไปแบบสมูทไม่ว่าครอบครัวต้องไม่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเป็นไล่ให้ตัวพัดไปหาพ่อด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่สั้นๆเลยสำหรับ2 คนนี้นะเวลาพี่ดูเขาเข้าฉากมันไม่เหมือนกับเขาท่องบทแล้วมาพ่นใส่กันแต่ความรู้สึกมันคือความรู้สึกจากตัวละครที่มันเป็นตัวคนจริงๆรู้สึกณตอนนั้นและก็แสดงออกมาแบบธรรมชาติมากๆทั้ง2 คนพอเวลามันเล่นด้วยกันแล้วมันเลยรู้สึกว่าดูยังไงก็เชื่อไม่ว่ามันจะเป็นอะไรมันก็เป็นไปได้หมดและอีกฉากหนึ่งที่จะบอกคืออีฉากขอกันหน้าตึกเอาหน้าขนาดฉันรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะจินตนาการนิดนึงภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าเบียวอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันจะมีความเบียวนิดนึงตรงที่ว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ง่ายๆคือมันอยู่ดีว่าโหทั้งคณะจะมาเฮโลอะไรก็แบบว่ามันดูจะเป็นเหมือนกับถูกจัดฉากหรือให้มันดูเป็นสีสันของซีรีส์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันใส่ไปมันอาจจะดูจัดฉากนะแต่แฮมชอบตอนไหนหรือไม่ชอบตอนที่พัดเขาขึ้นไปแบบตะโกนใส่ว่ากูก็รักมึงไงกูรักมึงไงมันมีความเป็นตัวละครพัดอยู่สูงมากพอสมควรรู้สึกว่าแฮมรู้สึกว่าถ้าเขากล้าใส่มาเขาคงรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยอีพัดคงจะกล้าทำอะไรแบบนี้แหละมันเหมือนกับการรีดูอีกทีนึงนะเพราะว่าตอนที่เขาเปิดมาอันนั้นเปิดแบบไม่ได้ตั้งใจอยู่บนแบบการซ้อมละครเวทีจริงๆทุกคนรู้หมดแล้วแหละมันไม่ใช่ซัมติงที่แบบนิวส์แต่ว่า
มันเหมือนแบบตอนนี้เหมือนทุกคนเต็มใจที่จะเปิดเผยกลัวออกมาว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนมันก็เหมาะกับตัวละครพาร์ทดีที่ทำในกการนี้แต่มันอาจจะเกินตัวละครปางนิดนึงว่าจากคนที่เป็นคนเก็บอะที่ดีวันนี้ก็คือเป็นคนเดียว ใครๆก็รู้มาแล้วไงใครก็รู้แหละแต่คือร่วมมือกับเพื่อนเลยว่ะจัดชงจัดฉากทั้งคณะวันนึงอ่ะฉันว่านะคือปิดไม่อยู่แล้วอ่ะแล้วเธอมีคนรักอ่ะเอาจริงใจลึกๆอ่ะเธอก็อยากให้เขาแสดงออกถึงความรักใช่ปะกับเพื่อนกับทุกคนที่เรารู้จักเพราะฉะนั้นเป็นพี่แหละถามพี่วันแรกที่เราคบกันเราอาจจะคุยกันแค่2คนแต่วันนึงที่ทุกคนรู้แล้วว่าเรารักกันเราอยากจะเฉลิมฉลองความรู้สึกดีๆที่มีให้กันกับเพื่อนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะก็น่ารักดีแต่เขาก็ชอบที่เขาเก็บรายละเอียดหลายๆอย่างเนาะแบบแบกกระเป๋าเล็กน้อยที่เขาไม่ต้องมาบอกเราเนาะแบกกระเป๋าให้ก็เหมือนแฟนกันแล้วหรือว่าอะไรแบบเนี้ยสุดเขาก็เก็บตรงดีเทลอะไรตรงนั้นดีพอสมควรซื้อของเข้าห้องเนี้ยใช่แต่เดี๋ยวไปนอนในห้องแฟนแล้วไม่ได้นอนอยู่ห้องตัวเองแล้วคือนอนตัวเองก็เวลาเจอน้องก็ไปคุยบ้างแต่ถึงเวลามานอนก็มานอนห้องแฟนแล้วก็ชอบความน่ารักของตัวพากับพัทที่เขาเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆนะเขารักกันมากอะไรเงี้ยมันเหมือนกับตีกันนะแต่จริงๆเวลาเขาถึงจุดเป็นห่วงเขาก็เป็นห่วงกันปรึกษากันเขาก็น่ารักเขาก็ปรึกษาซัพพอร์ตกันนะพี่เข้าใจไม่ว่าแกจะชอบใครพี่ไม่ติดเต็มที่แต่ก็อันนู้นน่ะรูปแม่รูปพ่อกับแม่ขาวดำไปนิดนึงพี่บอกว่า37นี่ฉันว่ามันเป็น4แล้วนะก็เป็นไปได้ใช่ก่อน37พวกเราเป็น4แล้วอ่ะไม่เป็นลื้อภาพฉันซิดยังไงก็ไม่ขาวดำมันอาจจะซิดก็ได้เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เก็บไว้ในซองนะคุณป้านั่งหยิบมันเป็นรูปเลยสีมันอาจจะซิดเลยโดนแดดเลียดูเก่าไปหน่อยนะโอเคครับก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับกับ EP นี้เนาะมาร่วมสนุกแล้วก็เพื่อชิงเอารางวัลนะครับเป็นนิยายเรื่องหลังม่านนะครับจำนวน2เล่มนะครับผมก็ลองมาเล่นสนุกกันได้โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามได้4ช่องทางนะครับ YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย